คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนบางคนไม่ต้องตะโกนไม่ต้องขอร้องแต่กลับมีคนพร้อมจะทำตามใจเขาทุกอย่างในขณะที่คุณพยายามอธิบายด้วยเหตุผล108ใช้ความจริงใจเข้าสู้แต่ผลลัพธ์คือความเงียบหรือแย่กว่านั้นคือการถูกปฏิเสธโลกใบนี้ไม่ได้หมุนด้วยความถูกต้องเสมอไปครับแต่มันหมุนด้วยความรู้สึกและคนที่กุมรีโมทคอนโทรลความรู้สึกของมนุษย์ได้คือผู้ชนะในเกมนี้สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Psychology Wealth Mindset วันนี้ผมไม่ได้พาคุณมาเรียนรู้วิธีเป็นคนดีสีสังคมแต่ผมจะพาคุณดำดิ่งลงไปในจิตวิทยาสายดาร์กหรือ Dark Psychology ถอดรหัสจากหนังสือเบสเซลเลอร์ของญี่ปุ่นโดยดรฮิโร่อดีตนักขายที่เคยล้มเหลวสุดขีดจนค้นพบเทคนิคทางจิตวิทยาที่เปลี่ยนให้เขากลายเป็นนักขายระดับท็อปและเทคนิคเหล่านี้โรงเรียนไม่เคยสอนคุณคำเตือนเดียวสำหรับคลิปนี้ก็คือความรู้ที่คุณจะได้ฟังมันเหมือนมีดครับคุณจะเอามันไปหั่นผักทำอาหารให้อร่อยก็ได้หรือจะเอาไปทำร้ายคนอื่นก็ได้ขึ้นอยู่กับคุณแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องรู้ไว้เพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมันครับเมื่อคุยกันตรงๆครับปัญหาของคนส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนไทยที่ถูกสอนให้เป็นคนดีคือเรามักจะเชื่อว่าถ้าเราพูดความจริงพูดดีพูดด้วยความหวังดีเดี๋ยวเขาก็เข้าใจแต่ในความเป็นจริงดรฮิโร่ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้บอกเลยครับว่าผิดมหันต์ครับก่อนจะไปดูเทคนิคผมต้องขอเล่าความลับข้อหนึ่งของสมองมนุษย์ให้คุณฟังก่อนครับคุณรู้ไหมครับว่าทำไมเวลาคุณเถียงด้วยเหตุผลคุณถึงแพ้ในทางจิตวิทยาสมองเราแบ่งการทำงานง่ายๆเป็น2ระบบหรือที่เรียกว่าสมองสัตว์และสมองมนุษย์สมองมนุษย์มีหน้าที่คิดวิเคราะห์คำนวณตัวเลขหาเหตุผลฟังดูฉลาดใช่ไหมครับแต่ข้อเสียคือมันทำงานช้าและมันขี้เกียจมากในขณะที่สมองสัตว์มันคือสัญชาตญาณมันคือความรู้สึกชอบเกลียดกลัวหิวและเจ้านายที่แท้จริงของร่างกายคือสมองส่วนนี้ครับดรฮิโร่บอกว่าเวลาเราสื่อสารผิดพลาดคือเราพยายามส่งข้อมูลหรือเหตุผลไปให้สมองมนุษย์ของเขาประมวลผลแต่เราลืมไปว่าด่านหน้าสุดที่คอยสกรีนข้อมูลคือสมองสัตว์ดังนั้นจิตวิทยาสายดาร์กคือศิลปะของการโยนเนื้อก้อนโตให้สมองสัตว์สนใจเพื่อให้มันเปิดประตูยอมรับสิ่งที่เราจะพูดต่อไปครับถ้าวันนี้คุณยังเจอปัญหาลูกน้องไม่ฟังลูกค้าปฏิเสธสินค้าทั้งที่ดีกว่าคู่แข่งหรือแพนไม่เคยทำตามสิ่งที่คุณขอร้องนั่นแปลว่าคุณกำลังพยายามเจาะกำแพงด้วยสว่านที่ไม่มีหัวคุณลืมพูดกับจิตใต้สำนึกที่เปราะบางและควบคุมง่ายกว่าเยอะครับแล้วเราจะเจาะเข้าไปในใจคนได้ยังไงวันนี้ผมคัดมาเน้น5เทคนิคจากหนังสือที่โคตรอันตรายและได้ผลจริงมาดูกันครับเทคนิคที่1กฎแห่งการเลือกแบบลวงตาหรือ Double Bind เคยไหมครับเวลาจะชวนใครไปเดทหรือชวนลูกค้าประชุมแล้วถามว่าว่างไหมหรือสนใจไหมแล้วคำตอบคือไม่ว่างหรือไม่สนใจดรฮิโร่บอกว่านั่นคือคำถามฆ่าตัวตายครับเทคนิคสายดาร์กคืออย่าถามให้เขาเลือกว่าจะทำหรือไม่ทำแต่จงถามให้เขาเลือกระหว่าง A หรือ B ซึ่งทั้ง2ข้อคือสิ่งที่เราต้องการลองดูตัวอย่างนะครับถ้าคุณถามว่าศุกร์นี้ไปกินข้าวกันไหมคุณเสี่ยงโดนปฏิเสธ50-50แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นศุกร์นี้จะไปกินอาหารญี่ปุ่นหรืออาหารอิตาเลียนดีเห็นความต่างไหมครับสมองของมนุษย์พอได้รับตัวเลือกมันจะโฟกัสที่การเลือก choice จนลืมไปว่าจริงๆแล้วเขามีสิทธิ์ปฏิเสธการไปกินข้าวนี่คือการ bypass จิตสำนึกเข้าไปสั่งการโดยตรงครับเทคนิคที่2หน้าใหญ่ใจโตแล้วค่อยถอยหรือ door in the face เทคนิคต่อมาคือสิ่งที่นักเจรจาเก่งๆใช้กันบ่อยมากคือการแกล้งขอในสิ่งที่รู้ว่าจะโดนปฏิเสธแน่นอนก่อนหลักการคือมนุษย์เราจะรู้สึกผิดลึกๆเวลาปฏิเสธใครและเมื่อเราลดระดับคำขอลงมาอีกฝ่ายจะรู้สึกเป็นหน้าที่ที่เขาต้องตอบแทนด้วยการยอมรับข้อเสนอที่เล็กกว่าสมมุติคุณอยากยืมเงินเพื่อน 1,000 บาทวิธีคนทั่วไปคือพูดตรงๆว่าขอยืม1,000ดิซึ่งเพื่อนอาจจะอึกอักแต่วิธีสายดาร์กคือเริ่มต้นด้วยการเล่นใหญ่ครับเฮ้ยแกช่วงนี้ช็อตมากขอยืมสัก10,000ไปหมุนก่อนได้ปะเพื่อนจะตกใจและปฏิเสธทันทีบ้าไม่มีหรอก10,000จังหวะนี้แหละครับ
ให้คุณทำหน้าเศร้าๆแล้วถอยมาที่เป้าหมายจริงงั้นสักพันพอประทังชีวิตก่อนก็ได้มีไหมเชื่อไหมครับว่าโอกาสที่เขาจะให้ 1,000 บาทมีสูงกว่าเดิมมากเพราะเขารู้สึกโล่งใจที่ไม่ต้องให้ 10,000 บาทและรู้สึกว่าคุณได้ยอมลดหย่อนให้เขาแล้วเขาจึงต้องยอมคุณบ้างครับเทคนิคที่ 3 การแปะป้ายหรือ labeling มนุษย์เรามีความต้องการลึกๆในการทำตัวให้สอดคล้องกับภาพลักษณ์ที่คนอื่นมองเราถ้าคุณอยากให้ใครทำอะไรอย่าสั่งครับแต่จงชมล่วงหน้าหรือแปะป้ายยี่ห้อให้เขาเป็นคนแบบนั้นไปเลยแทนที่จะพูดว่าช่วยทำงานนี้ให้เสร็จตรงเวลานะอย่าเลทนะซึ่งฟังดูจุกจิกให้เปลี่ยนเป็นพูดว่าผมรู้นะว่าคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงและตรงต่อเวลามากงานสำคัญนี้ผมเลยไว้ใจให้คุณทำคนเดียวเลยเมื่อเขาได้รับป้ายว่าเป็นคนมีความรับผิดชอบจิตใต้สำนึกเขาจะทำงานทันทีเพราะเขาไม่อยากทำลายภาพลักษณ์ดีๆนั้นครับนี่คือการมัดมือชกที่นุ่มนวลที่สุดครับเทคนิคที่ 4 การสารภาพบาปเพื่อซื้อใจคุณเคยรำคาญเซลส์แมนที่พูดจาดีเกินไปไหมครับดูไม่จริงใจสินค้าดูไม่มีข้อเสียเลยดร.ฮีโร่แนะนำเทคนิคที่สวนกระแสมากครับคือการแกล้งเปิดเผยจุดอ่อนครับจิตวิทยาเบื้องหลังคือเมื่อคุณกล้าบอกข้อเสียสินค้าหรือตัวคุณจะดูเรียลและน่าเชื่อถือขึ้นมาทันที 100%เช่นแทนที่จะบอกว่ารถคันนี้ดีที่สุดลองพูดว่าผมบอกตรงๆนะพี่รถรุ่นนี้ข้อเสียคือเก็บเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าพี่ขับเร็วมากๆจะได้ยินเสียงลมแต่ถ้าเทียบเรื่องการประหยัดน้ำมันกับราคาอะไหล่ที่ถูกกว่ายี่ห้ออื่นครึ่งหนึ่งผมว่าคุ้มกว่ามากพอคุณพูดข้อเสียปุ๊บกำแพงในใจลูกค้าจะพังลงทันทีเขาจะคิดว่าคนนี้จริงใจว่ะไม่ได้มาหลอกขายหลังจากนั้นคุณพูดข้อดีอะไรไปเขาจะเชื่อหมดเลยครับเทคนิคที่ 5 กฎแห่งความขาดแคลนหรือ scarcity ข้อสุดท้ายของสิ่งเดียวกันถ้าวางกองอยู่ตลาดนัดราคา199แต่ถ้าบอกว่ามีชิ้นเดียวในโลกราคาอาจจะพุ่งไปเป็นแสนคนเรากลัวการเสียโอกาสมากกว่าอยากได้ผลประโยชน์เวลาคุณจะโน้มน้าวใครอย่าแค่บอกข้อดีครับแต่ต้องบอกได้ว่าถ้าไม่ทำตอนนี้เขาจะเสียอะไรไปไม่ใช่แค่บอกว่าเราดีกันนะแต่ต้องทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเสียเราไปเขาจะหาคนแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วการกระตุ้นความกลัวที่จะสูญเสียคือตัวเร่งปฏิกิริยาที่ดีที่สุดครับฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มระแวงแล้วใช่ไหมครับว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังโดนคนอื่นใช้จิตวิทยาสายดาร์กใส่เราอยู่หรือเปล่าวิธีสังเกตง่ายๆครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้หรือรู้สึกเกรงใจจนอึดอัดให้เอะใจไว้เลยครับว่าสัญญาณอันตรายมาแล้วนักจิตวิทยาบิดเบือนจะชอบเร่งรัดเวลาหรือสร้างสถานการณ์ให้เรารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณถ้าเจอแบบนี้ดร.ฮีโร่แนะนำให้ใช้คาถาป้องกันตัวง่ายๆคือการซื้อเวลาครับห้ามตอบตกลงทันทีไม่ว่าข้อเสนอจะดีแค่ไหนให้ฝึกพูดคำว่าขอกลับไปเช็คตารางก่อนหรือขอปรึกษาที่บ้านก่อนแล้ววางหูหรือเดินหนีออกมาพอคุณดึงตัวเองออกจากสถานการณ์กดดันนั้นได้สมองส่วนเหตุผลของคุณจะกลับมาทำงานแล้วคุณจะมองเห็นหลุมพรางที่เขาขุดล่อไว้ทันทีครับเห็นไหมครับว่าจิตวิทยาสายดาร์กไม่ใช่เรื่องของการหลอกลวงแต่มันคือความเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ถ้าคุณใช้มันเป็นคุณจะเปลี่ยนจากคนที่พูดอะไรก็ผิดเป็นคนที่ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้แต่ผมขอย้ำทิ้งท้ายนะครับดร.ฮีโร่เขียนหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เพื่อให้เราไปโกงใครแต่เพื่อให้เรามีความสามารถในการเจรจาต่อรองและที่สำคัญที่สุดคือให้เรารู้ทันคนอื่นจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของการถูกปั่นหัวครับจำไว้ว่าคำพูดของคุณคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดอย่าใช้มันทำร้ายใครแต่จงใช้มันเพื่อปกป้องและสร้างโอกาสให้ตัวเองถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ผมอยากถามคุณสั้นๆในคอมเมนต์ครับว่าเทคนิคไหนที่คุณเคยโดนใช้กับตัวแล้วเจ็บใจที่สุดพิมพ์มาแชร์ระบายกันหน่อยครับผมอยากอ่านประสบการณ์ของทุกคนและถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ทำให้คุณฉลาดขึ้นแบบนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้เพราะคลิปหน้าผมจะเอาเทคนิคจิตวิทยาเจ๋งๆมาฝากอีกแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ